เขาดูไว้นั่นมาไงน้องมายดูไว้นั่นว่าจะต้องมาเติมมาตะเกียงที่พระธาตุเกิดเขาร้ายรีบวันมันน่าจะออกต้องไปดูนะบอกว่าสมัครอะไรเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปนอนที่ไหนรีสอร์ทแล้วต้องไปขึ้นไปว่าหน่อยนะก็นั่นแหละก็หนูบอกว่ามันอยู่ที่ตัวลูกใช่ไหม
ถูกแชร์ได้เกินเพราะว่าเสื้อหานั่นมันหมดเลย ในส่วนของเนี่ยเราจะดูผมไม่ต้องห่วงเรื่องสายแรงงานคงจะได้คุยกัน